จังหวัดระนองยังคงมีพายุฝนพัดถล่มอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สวนเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลกระเปออำเภอกระเปอจังหวัดระนองได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะสวนยางของนายสุวรรณมาศต้นยางพาราขนาดใหญ่ได้หักโค่นทับตัวบ้านทำให้หลังคาได้รับความเสียหายค่ะเช่นเดียวกันกับสวนทุเรียนนางวนิสาประทีปนัทหลางทุเรียนที่กำลังติดลูกอ่อนถูกลมพัดหักโค่นจำนวนมากฟาดเข้ากับตัวบ้านได้รับความเสียหายขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนให้ชาวบ้านเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ